โล่งเลยครับผมว่าพาพี่น้องมาดูว่าสภาพอากาศวันนี้อยู่ในที่โล่งลมจะขนาดไหนก็ดูต้นไม้เอานะครับผมสภาพอากาศวันนี้ครับผมลมค่อนข้างจะแรงครับผมก็ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยครับผมถ้าลมกระโชกแรงนี้น่าจะอยู่เกือบทุกจังหวัดนะครับประมาณ40 กว่าจังหวัดนะครับผมลมกระโชกแรงน่าจะอยู่ถึง45 จังหวัดของประเทศไทยนะครับมีลมกระโชกแรงอย่างนี้นะครับก็ถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับตอนล่างนะครับแถวใช่หรือเปล่าครับตอนล่างครับผมแถวสกลนครอุดรหนองคายมุกดาหารพวกนี้อาจจะอากาศจะเย็นขึ้นครับผมอีก 2-3 องศาโอกาสอากาศประมาณลดลงประมาณ 2-3 องศาก็ภาคกลางก็อากาศก็จะลดลงเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 องศาเหมือนกันก็ภาคกลางก็ลพบุรีสิงห์บุรีแถวนี้นะครับผมลพบุรีสิงห์บุรีอยุธยาสระบุรีพวกนี้ครับอยู่ประมาณแถวนี้ประมาณ45 จังหวัดครับผมอากาศก็จะลดลงเรื่อยๆก็ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับผมภาคใต้ก็ตอนล่างหรือเปล่าครับตอนล่างอาจจะที่โล่งนะครับผมยืนแทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมลมค่อนข้างจะแรงครับลมค่อนข้างจะแรงอากาศโล่งแล้วลมมันจะขนาดไหนนี่เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาดูอากาศโล่งๆว่ามันจะเป็นขนาดไหนดูอากาศโล่งๆครับผมเพราะลมค่อนข้างจะแรงครับผมลมแรงมากครับผมครับลมแรงมากครับผมดูว่าผมสภาพอากาศลมค่อนข้างจะแรงได้ยืนอยู่ที่โล่งเลยนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ดูแลทุกภาคแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ดูแลถ้าอยู่บนเขาก็อากาศจะลดลงเลยนะครับผมอากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วก็ลมก็ชอบโชกแรงก็ดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องดูครับลมมาแล้วครับลมมาครับลมมันกระโชกมาอย่างนั้นแบบนี้นะครับลมครับผมดูครับลมแรงมากครับผมดูนะครับผมลมแรงมากครับดูครับผมให้เห็นกันเลยครับผมอยู่ในที่โล่งๆเลยนะครับผมลมมันค่อนข้างจะแรงมากครับผมดูนะครับผมเรามาดูกันลมค่อนข้างจะแรงลมแรงพื้นที่นะครับประมาณ45 จังหวัดครับผมก็มาดูแลกันด้วยนะครับผมเอาเล่จะมาเล่ก็จะยืนไม่ไหวครับจะยืนไม่ไหวเลยค่อนข้างจะแรงครับผมดูครับลมค่อนข้างจะแรงครับผมดูนะครับผมลมค่อนข้างจะแรงเลยครับดูครับผมลมแรงมากครับผมได้ยืนอยู่ที่โล่งนะครับมาจะอัปเดตในที่โล่งๆให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับผมก็บางพื้นที่ฝนอาจจะตกนะครับแถวภาคใต้อาจจะมีฝนอีก2-3 วันนี้น่าจะมีฝนนะครับผมเพราะอากาศความชื้นในท้องฟ้าเริ่มจะมีแล้วก็ฝนเริ่มจะตกนะครับผมมันก็จะมีฝนตกนะครับผมบางพื้นที่นะครับผมลมแรงมากครับผมดูครับผมลมแรงมากครับผมมาดูกันครับผมลมแรงมากครับผมมาดูกันครับผมเรื่อยจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตอีกที่หนึ่งนะครับที่โล่งๆนะครับผมว่ามันจะลมขนาดไหนครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมเข้ามาดูคลิปให้เล่นะครับผมขอบคุณจากใจจริงดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องบ้านช่องด้วยนะครับผม
รักทุกคนครับผมขอบคุณครับผม